เอาเลยครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเช่นเคยเนาะเทเลเกเตอร์นั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะฮะก็จะเป็นการจัดอันดับประจำสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะก็สำหรับใครที่อยากหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่เนี่ยแล้วก็อยากหาเกมที่แบบมาใหม่ประจำสัปดาห์เนี่ยคือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะก็สำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการไปดูกันในคลิปก็เลยดีกว่าว่าจะมีเกมประจำสัปดาห์ตัวไหนที่มาใหม่กันบ้างนั่นเองนะครับเนาะก็ไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยเราก็เข้ามาสู่เกมแรกกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่าไบโอนิกนั่นเองนะก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นจุลินทรีย์นะครับที่เราเนี่ยต้องเล่นเป็นตัวจุลินทรีย์เพื่อเจริญเติบโตไปเรื่อยนะครับในการเจริญเติบโตเนี่ยก็เราเนี่ยก็ต้องกินอาหารนั่นเองนะครับคือเราเนี่ยต้องกินอาหารเพื่อเจริญเติบโตวิวัฒนาการของเราขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับในตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่จะเล่นสนุกเล่นเพลินได้นั่นเองนะครับจะมีตัวจุลินทรีย์หรือว่าตัวสปอร์เนี่ยให้เราเลือกมากถึง50กว่าตัวเลยนะครับคือค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะภาพกราฟิกในตัวเกมนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับก็ลองเล่นกันดูได้นะเกมที่2เนี่ยที่ชอบเล่นเกมแนวขี่เครื่องบินรบแล้วก็อยากหาเกมแนวขี่เครื่องบินรบเล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sky Warrior นั่นเองนะสำหรับเกม Sky Warrior เนี่ยจะเป็นเกมแนวขี่เครื่องบินรบยิงกันนั่นเองนะครับที่มีเครื่องบินรบให้เราเลือกเล่นเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะแต่ละเครื่องบินเนี่ยก็จะมีสเตตัสแตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่1นั่นเองนะก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันได้เป็นเกมที่ท่านจะเล่นเพลินๆเล่นมันได้นะเกมที่3เนี่ยคือที่ชอบเล่นเกมแนวประจนภัยผสมแนวสตอรี่เนื้อเรื่องเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Rest in Peace นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยพยายามหนีจากการตายของเราให้ได้นั่นเองนะครับในการตายของเราเนี่ยก็จะมีการตายที่จะมีกับดักรอเราอยู่นั่นเองนะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าทีมี่นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยต้องเผชิญกับความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามานั่นเองนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องออกจากการหลุดพ้นจากความตายให้ได้หรือว่าหนีออกจากความตายให้ได้นะครับในการหนีออกจากความตายเนี่ยมันก็จะมีแบบอุปสรรคต่างๆคอยดักรอเราอยู่นั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นอุปสรรคที่เราไม่รู้จักนะครับอาจจะเดินไปดีๆโดนอะไรเสียบตายก็มีเช่นเดียวกันนะเกมนี้มันจะออกแนวหัวร้อนหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าใครผ่านด่านได้มันจะเป็นเกมที่ท่านจะเล่นสนุกแล้วก็จะมีแบบฝึกทักษะเราได้ด้วยนะครับภาพกราฟิกในตัวเกมนี้มันจะออกแนวการ์ตูนหน่อยภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นมุมมองด้านข้างนั่นเองนะครับเนาะก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันได้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับไปลองเล่นกันได้นะเกมที่4เนี่ยจะมีชื่อว่า The Sprite นั่นเองนะสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวกีฬาวอลเลย์บอลนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบแนวกีฬาวอลเลย์บอลแล้วก็อยากหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่เนี่ยคือลองเล่นเกมนี้ดูได้นะเกมนี้นะจะเป็นกีฬาวอลเลย์บอลที่จะมีความสนุกมากมายเลยทีเดียวนะในตัวเกมเนี่ยก็จะมีตัวละครต่างๆให้เราเลือกเล่นกันนะแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีสกิลแตกต่างกันไปด้วยนะก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ท่านจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นั่นเองนะครับภาพกราฟิกในตัวเกมนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยแต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไปนะมือถือสเปคต่ำเนี่ยเล่นได้แน่นอนภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นมองด้านข้างนั่นเองนะครับก็ไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะ down for the bass sound.
เราก็มาอยู่สำหรับเกมครึ่งทางกันเรียบร้อยแล้วเนาะเกมครึ่งทางในวันนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Paper Plane นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขี่เครื่องบินยิงกันอีกแล้วแต่ว่าในเกมแนวขี่เครื่องบินยิงกันเนี่ยมันจะเป็นแนวกระดาษพับนั่นเองหรือว่าเครื่องบินกระดาษของเรานั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถขี่เครื่องบินยิงกันได้นั่นเองนะครับก็ในตัวเกมนี้นะครับจะมีด่านหลายด่านให้เราไปเล่นกันในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีแบบที่ค่อนข้างใหญ่ๆมากๆนะครับแล้วก็ในแต่ละเครื่องบินที่เราเอาไปเล่นเนี่ยก็จะมีแบบสเตตัสต่างๆกันไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไปลองโหลดเล่นกันได้นะเป็นเกมที่จะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นั่นเองนะครับเนาะเกมที่6เนี่ยเคยชอบเล่นเกมแนวแข่งรถแล้วก็อยากหาเกมแนวแข่งรถเล่นกับเพื่อนอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Boom Class นั่นเองนะครับก็สำหรับเกมนี้มีระบบการแต่งตัวละครหรือว่าการแต่งตัวรถหรือว่าอัปเกรดรถได้ด้วยนั่นเองนะครับเกมนี้ก็จะมีด่านต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับสามารถไปลองเล่นกันดูได้นะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับเกมที่7เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Angry Dad นั่นเองนะก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นคุณพ่อนะครับที่เราเนี่ยจะนั่งดูฟุตบอลอยู่นะครับในการนั่งดูฟุตบอลเนี่ยก็จะมีอะไรมารบกวนเราให้เยอะแยะนั่นเองนะครับมีทั้งลูกร้องไห้หรือว่ามีเคาะประตูมีคนโทรศัพท์โทรมาหรือว่ามีอะไรต่างๆที่เข้ามากวนใจเราในขณะเรานั่งดูฟุตบอลนั่นเองนะครับเราเนี่ยก็ต้องไปทำสิ่งต่างๆที่กวนใจเราก่อนค่อยมานั่งดูได้นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องรีบทำด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวไปดูไม่ทันนั่นเองนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่จะเล่นสนุกเล่นเพลินได้นะเป็นเกมที่ท่านจะแบบเล่นแก้เบื่อแก้เหงาได้นั่นเองนะครับมีความสนุกในตัวอยู่แล้วภาพกราฟิกมาจากแนวโพลีกอนนั่นเองภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะเกมที่8เนี่ยก็ใครที่ชอบเล่นเกมแนว RPG แล้วก็บวกผสมแนว Open World เล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Illuna Mobile นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะมีอะไรต่างๆให้เราไปทำค่อนข้างเยอะแยะมากมายก็อย่างเช่นพวกการไปลงดันเจี้ยนนะครับการปลูกผักทำฟาร์มนะครับครับของนะครับก็มีให้เราเยอะแยะมากมายในเกมนี้นะครับจะมีตัวละครให้เราเลือกก็น่าจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็จะมีอยู่11เผ่าพันธุ์แล้วก็10คลาสให้เราไปเลือกกันด้วยนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่ตอบโจทย์นะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนว RPG แล้วก็อยากหาเกมแนว RPG มาใหม่นะครับก็คือไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองมุมสูงภาพกราฟิกมาจากแนวพิกเซลอาร์ตนั่นเองนะครับก็ไปลองเล่นกันดูได้นะเราก็มาสู่สำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายกันที่เรียบร้อยเลยเนาะสำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายในวันนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Quest of Wizard นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่น RPG ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักเวทนั่นเองนะครับในการเป็นนักเวทเนี่ยก็จะสามารถใช้พลังได้4พลังเลยอาจจะเป็นดินน้ำลมไฟนะก็เราเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยแล้วก็จะมีพวกบอสให้เราจัดการด้วยนั่นเองนะศัตรูในเกมนี้นะครับจะมีศัตรูที่แตกต่างกันมากถึง20กว่าศัตรูให้เราไปเจอกันด้วยนะก็ไปลองเล่นกันดูได้นะเกมนี้ก็เป็นแอคชั่นผจญภัยที่มีความสนุกมากๆเลยภาพกราฟิกเนี่ยมาจากแนวพิกเซลอาร์ตภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับเนาะ สำหรับเกมที่10เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเนาะก็จะมีชื่อว่า Bullet
Angel หรือว่าเกม X-Shot Mobile นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับเกม X-Shot เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว FPS ยิงกันนะครับที่จะมีผสมความแฟนตาซีเข้าไปในเกมด้วยนั่นเองนะก็ในตัวเกม X-Shot เนี่ยก็จะมีโหมดต่างๆให้เราไปเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็จะมีโหมดทีมเดธแมปโหมดวางระเบิดหรือโหมดอะไรต่างๆที่ให้เยอะโหมดซอมบี้ก็ยังมีให้เราด้วยแล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเปิดตัวใหม่ๆเขาก็จะมีการแจกสกินปืนนะคือแบบสามารถเข้าไปรับกันได้นะสำหรับใครที่อยากได้สกินปืนต่างๆนะครับก็คือเข้าไปลองเล่นกันดูได้นะจุดเด่นของเกมนี้นะครับก็คือการเต้นเพิ่มเลือดนะครับเนาะคือแบบเกมอื่นเนี่ยอาจจะแบบไม่มีการเพิ่มเลือดคือแบบยิงแล้วตายไปเลยแต่ว่าเกมนี้นะครับสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยในการเต้นนั่นเองนะครับคือแบบเต้นเพิ่มเลือดได้นะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถตกแต่งตัวละครเราได้ตามใจชอบเลยนะครับสามารถเข้ามาลองโหลดเล่นกันได้นะเป็นเกมที่ท่านจะเล่นสนุกเล่นเพลินภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ 1ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นกันบ้างสำหรับ10เกมประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบเกมใหม่ๆแล้วก็ได้เกมไปเล่นกันนะครับเนาะแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจบเพียงนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม